สวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะในเช้าวันนี้เราจะอธิษฐานเตรียมใจของเราเข้าสู่รอบนมัสการด้วยกันนะคะ Let's pray together yeah. Amen Hallelujah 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 เช้าวันนี้เราเริ่มต้นที่จะขอการชำระของพระเจ้าลงมาในชีวิตของเราสิคะขอพระเจ้าเข้ามาชันสูตรจิตใจภายในส่วนลึกของเราชำระท่าทีแรงจูงใจความคิดการกระทำคำพูดสิ่งใดที่เราทำผิดต่อพระองค์ใครมีความบาปสารภาพความผิดบาปเหล่านั้นต่อพระเจ้าโอ้ให้เช้าวันนี้ชีวิตของเรานั้นได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ชอบธรรมให้เราเป็นเครื่องบูชาที่พอพระทัยแด่พระองค์โอ้พระเจ้าข้าขอพระองค์ทรงโปรดเข้ามาเปลี่ยนแปลงจิตใจของเราเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้เป็นเหมือนพระองค์มากขึ้นและมากขึ้นโอ้ฮาเลลูยาให้เรามีชัยชนะเหนือความผิดบาปเหนือความอ่อนแอทั้งสิ้นพระเจ้าชำระใจของเราเถิดเปลี่ยนแปลงเราเถิดให้กำลังกับเราที่จะต่อสู้กับความอ่อนแอเหล่านั้นพระเจ้าค่ะโอ้ฮาเลลูยาเช้าวันนี้เราขอการชำระของพระองค์ลงมาในคริสตจักรของพระองค์ให้คริสตจักรของเราเป็นคริสตจักรที่บริสุทธิ์ชอบธรรมและมีสง่าราศีขององค์พระเยซูคริสต์พระเจ้าค่ะโอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาพระเจ้าทรงโปรดให้อภัยเราเถิดหลายครั้งที่เราหลงลืมพระองค์หลายครั้งที่เราทำผิดต่อพระเจ้าหลายครั้งที่เราทำให้พระองค์เสียพระทัยทั้งที่เราตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจทั้งที่เรารู้และไม่รู้พระเจ้าชำระใจของเราอภัยให้กับเราเถิดพระเจ้าค่ะฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันในเช้าวันนี้เราขอชีวิตที่ติดสนิทและใกล้ชิดพระเจ้าสิคะขอให้ทุกวันเวลาเราได้พบกับพระองค์ขอให้ทุกวันเวลาเราได้พบพระพักของพระเจ้าเราได้ยินเสียงของพระองค์โอ้พระเจ้าค่ะไม่มีสิ่งใดที่จะล้ำค่าไปกว่าการที่ได้ใกล้พระองค์การที่ได้พบพระพักของพระเจ้าการที่ได้รู้จักพระองค์มากขึ้นและมากขึ้นพระเจ้าค่ะขอให้ใจของเราอยู่ใกล้กับพระทัยของพระองค์อย่าให้ชีวิตของเราห่างไกลจากพระองค์เลยพระเจ้าค่ะแต่จะใกล้ชิดพระองค์มากขึ้นและมากขึ้นในทุกๆวันพระเจ้าโอ้ฮาเลลูยาเพราะหนึ่งวันในพระนิเวศนั้นก็ดีกว่าพันวันในที่ใดๆพระเจ้าค่ะขอให้เราช่วยเอาเวลาที่มีค่าที่สุดในทุกๆวันที่เราจะให้กับพระองค์โอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยาชาลียาลาลียาลาบาลียาลาลียาชาลียาลาบาลียาลาบาลียาลาบาลไปทานกับพระเจ้าด้วยกันในเช้าวันนี้ขอให้หัวใจของเรารักและเห็นคุณค่าพระชนะได้ไหมคะโอ้ฮาเลลูยาพระเจ้าค่ะเราขอแสดงออกความรักที่เรามีต่อพระองค์เป็นการกระทำที่เราจะเชื่อฟังพระคำของพระองค์พระดำรัสของพระองค์ในทุกข้อทุกตอนพระเจ้าค่ะขอให้ใจของเรานั้นจะรักและเห็นคุณค่าพระชนะของพระองค์โอ้พระเจ้าค่ะและดำเนินตามพระบัญญัติของพระองค์ระวังที่จะรักษาพระบัญญัติของพระองค์ในทุกข้อทุกตอนในชีวิตของเราโอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยาเพราะพระคำของพระองค์นั้นก็เป็นเหมือนโคมสองเท้าในชีวิตของเราไม่ให้เราหลงเจินไปพระเจ้าขอให้ทุกวันนั้นเรามีพระคำของพระองค์ที่นำทางชีวิตของเราฮาเลลูยาฮาเลลูยาสร้างใจที่รักพระชนะของพระองค์เห็นคุณค่าพระชนะของพระองค์ในชีวิตของเราเถิดพระเจ้าฮาเลลูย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 าน้องเลยถามกับพระเจ้าด้วยกันขอให้เรามีชีวิตแห่งการอธิษฐานได้ไหมคะมีคำกล่าวคำหนึ่งได้กล่าวไว้ว่าการช่วยเหลือของพระเจ้านั้นอยู่ห่างเพียงแค่หนึ่งคำอธิษฐานขอให้เราเลือกที่จะพึ่งพาพระเจ้าก่อนที่จะพึ่งพากำลังของตัวเราเองเห็นไหมคะโอ้พระเจ้าค่ะขอให้เรานั้นจะมีชีวิตแห่งการอธิษฐานให้เรารักการอธิษฐานเป็นเหมือนลมหายใจที่แท้จริงในชีวิตคริสเตียนของเราพระเจ้าค่ะเพราะรู้ว่าหากปราศจากพระองค์เราไม่สามารถทำสิ่งใดได้เลยเราขอพึ่งพาในพระองค์เราขอมีชีวิตที่เราจะอธิษฐานและใกล้ชิดติดสนิทกับพระเจ้าอยู่เสมอพระเจ้าค่ะสร้างหัวใจแห่งการพึ่งพาให้กับเรา
หัวใจแห่งการอธิษฐานร้องทูลต่อพระองค์พระเจ้าค่ะโอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยาให้เรารักการอธิษฐานให้เรารักและเห็นคุณค่าการอธิษฐานกับพระองค์ฮาเลลูยาฮาเลลูยาไปถามกับพระเจ้าด้วยกันในเช้านี้ให้เราวางมือที่หัวใจของเราค่ะขอหัวใจที่เชื่อฟังและยอมจำนนต่อพระองค์โอ้เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ปรารถนาเครื่องสัตวบูชามากไปกว่าการที่เราจะเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระองค์โอ้พระเจ้าข้าในเช้าวันนี้ขอให้หัวใจของเราจะยอมจำนนและเชื่อฟังต่อน้ำพระทัยของพระองค์ไม่ว่าพระเจ้าจะทรงตรัสสิ่งใดให้เราทำสิ่งใดและไม่ให้เราทำสิ่งใดขอให้ใจของเราจะยอมจำนนและเชื่อฟังต่อพระองค์อย่างเต็มที่และไม่มีข้อแม้ใดๆพระเจ้าแม้ไม่เข้าใจแม้หลายครั้งเราจะไม่ได้เห็นด้วยแต่ขอให้เราเชื่อฟังพระองค์หากท่านมั่นใจว่าพระเจ้าได้เตรียมสิ่งที่ดีที่สุดให้กับท่านจงเชื่อฟังพระองค์จงยอมจำนนต่อน้ำพระทัยของพระองค์โอ้ให้หัวใจของเราเป็นเหมือนพระทัยของพระองค์ด้วยกันในเช้าวันนี้โอ้พระเจ้าค่ะครอบครองใจเราเถิดครอบครองหัวใจของเราเถิดให้ใจเราเป็นของพระองค์ให้หัวใจของเราเป็นเหมือนพระทัยของพระองค์ฮาเลลูยาพระบิดาลูกขอหัวใจที่เหมือนพระทัยพระองค์โปรดประทานพระทัยของพระบิดาขอหัวใจที่ยอมจำนนและเชื่อฟังกระทำตามน้ำพระทัยขอหัวใจที่เหมือนพระทัยพระองค์พระบิดาลูกขอหัวใจที่เหมือนพระทัยพระองค์โปรดประทานพระทัยของพระบิดาขอหัวใจที่ยอมจำนนและเชื่อฟังกระทำตามน้ำพระทัยขอหัวใจที่เหมือนพระทัยพระลึกลงไปข้างในลูกคงไม่มีสิ่งใดที่ดีเพียงพอลูกคอยพระองค์ทรงโปรดเปลี่ยนหัวใจให้ลูกใหม่โปรดทรงอภัยความผิดมากมายโปรดประทานพระทัยพระองค์ลึกลงไปข้างในลูกคงไม่มีสิ่งใดที่ดีเพียงพอลูกคอยพระองค์ทรงโปรดเปลี่ยนหัวใจให้ลูกใหม่เราทรงอภัยความผิดมากมายโปรดประทานThe time broke
เช้าวันนี้เราอยากจะให้หัวใจของเราเป็นเหมือนพระทัยของพระองค์เอเมนไหมคะเราอยากจะเห็นพระเจ้าเอเมนไหมคะเช้าวันนี้ใครอยากจะเห็นพระเจ้าชูมือขึ้นฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยาในเช้าวันนี้ขอเราได้เห็นความงดงามและความบริสุทธิ์ของพระองค์ให้เราได้เห็นพระคุณของพระองค์และพระสิริของพระเจ้าที่จะอยู่เหนือชีวิตของเราและคำสรรเสริญของเราฮาเลลูยาโปรดเปิดดวงตาแห่งดวงใจให้ข้าเห็นพระ
เช้านี้เราอยากจะเห็นพระองค์เราอยากจะเห็นพระเจ้าประทับอยู่ท่ามกลางเราและให้พระสิริของพระองค์อยู่เหนือคำสรรเสริญของเราฮาเลลูยาพี่น้องเชื่อไหมคะว่าทุกครั้งที่เรายกย่องสรรเสริญและเราเอ่ยนามขององค์พระเยซูการปลดปล่อยจะมาการอัศจรรย์จะมาการเยียวยารักษาจะมาให้เช้านี้เรายกย่องพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ที่อยู่เหนือชีวิตของเราสิคะพระองค์ผู้ทรงเป็นทุกสิ่งของท่านผู้ทรงเป็นทุกคำตอบในชีวิตของท่านฮาเลลูยาพระนามพระเยซูเป็นที่ลี้ภัยเป็นที่กำบังมั่นคงความช่วยเหลือไม่ยามต้องการพระนามพระเยซูปราการแข็งแรงที่พักพิงอันปลอดภัยความหวังที่ไม่สั่นคลอนเมื่อเราล้มเราเป็นผู้ช่วยเมื่อเราทุกข์เราต้องสนองมีฤทธิ์อำนาจในพระนามมีฤทธิ์อำนาจในพระนามในพระนามพระเยซูมีชีวิตการรักษาผลการจองจำโดยพระนามทุกหัวข้าวที่หัวใจก้มลงและจิตใจเรา
ในพระนามขององค์พระเยซูคือนามแห่งชีวิตคือนามแห่งการเยียวยารักษาและพระองค์คือหัวใจที่แท้จริงของการนมัสการวันในเช้าวันนี้ให้เรากลับเข้ามาหาพระองค์ผู้ทรงเป็นศูนย์กลางและเป็นหัวใจที่แท้จริงของการนมัสการสิคะเพราะพระเจ้านั้นทรงแสวงหาผู้นั้นที่นมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงให้จิตวิญญาณของท่านได้เปิดออกต่อพระองค์โอ้ฮาเลลูยาพระทรงค้นลึกภายในหัวใจของเรามากกว่าบทเพลงที่เราร้องมากกว่าการแสดงออกและสิ่งอื่นใดนั่นคือหัวใจที่ท่านมอบถวายแด่พระเจ้านั่นคือชีวิตของท่านที่มอบถวายเป็นเครื่องบูชาแด่พระองค์ในเช้าวันนี้โอ้ฮาเลลูยาWhen the music fades, always stripped away, and I simply come, longing just to bring something that's so worth, that will bless your heart. I bring.A song in itself is not what you have required.
you search much deeper within. Through the way things appear, you're looking into my heart. I'm coming back to the heart of worship, and it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the thing I made. When it's all about you, it's all about you, Jesus. มาหาเพียงองค์พระเยซู
ที่สุดเท่าที่จะใกล้ได้พระเจ้าผู้ทรงเป็นแหล่งแห่งชีวิตแหล่งแห่งกำลังที่แท้จริงและสันติสุขภายในจิตใจในชีวิตของเราพระเยซูทรงตรัสว่าเราเป็นอาหารแห่งชีวิตและเราคือน้ำทำรงชีวิตผู้ใดที่มาดื่มจากเราเขาจะไม่หิวและกระหายอีกเลยโอ้เป็นเวลาที่เราจะเข้ามาดื่มจากทานน้ำแห่งชีวิตให้ใจของเราได้หายเหนื่อยและเป็นสุขสิคะในเช้าวันนี้รับการรื้อฟื้นและกำลังจากพระองค์ใจที่กระหายและเหนื่อยใจที่ทนทุกข์ใจที่หมดหวังทุกอย่างจงเข้ามาโอ้ใจเอ๋ยจงเข้ามาพักพิงในพระองค์ใจที่กระหายและเหนื่อยใจที่ทนทุกข์ลำบากใจที่หวังทุกอย่างจงเข้ามาเข้ามาหาน้ำแห่งชีวิตพระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิตให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิตโลเลจงเข้ามา
้ใดที่เหน็ดเหนื่อยและอ่อนล้าจงเข้ามาวางภาระของท่านต่อพระองค์สิคะแล้วองค์พระเยซูนั้นจะช่วยแบกรับภาระของท่านและท่านจะหายเหนื่อยและเป็นสุขฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาไม่มีที่ใดที่จะเป็นสันติสุขที่แท้จริงมากเท่าไปการที่เราได้อยู่ตรงนี้ที่พระบาทของพระองค์พระเจ้าค่ะอยู่ตรงนี้ที่แท่นบูชาอยู่ตรงนี้ต่อหน้าพระพักของพระองก็ดีกว่าพันวันในที่ได้
ชีวิตนี้เราขอบูชาและมอบถวายแด่พระเจ้าเพียงผู้เดียว
Pump sun, this sun, nature.